วันนี้เราจะมาเริ่มนะคะทำการเพาะปลูกกระเทียมของเรานั่นเองเนาะอันนี้จะเป็นกระเทียมที่เป็นหัวใหญ่นะคะ เรามาตัดหัวออก แล้วก็เนี่ยค่ะอัดแก้วแล้วก็แช่น้ำเราจะจุ่มนะคะ จุ่มกระเทียมลงไปแค่นิดเดียว อย่าจุ่มแบบเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมของเราจะเน่า จุ่มไปแค่นิดเดียวนะคะ เราจะนำการเพาะต้นกล้าแบบนี้มันจะไวกว่าการไปปลูกในกระถางเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกต้นกล้าออกนะคะ เดี๋ยวดูกันถัดไปจ้า